ากรู้กันไหมบันทึกแอนแฟรงค์เนี่ยแตกต่างจากบันทึกเล่มอื่นยังไงทำไมถึงกลายเป็นไดอารี่ที่ดังที่สุดในโลกสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะพูดถึงไดอารี่เล่มที่ดังที่สุดในโลกเนี่ยนะคะแทบทุกคนน่าจะรู้ค่ะว่าคือบันทึกของแอนแฟรงค์นะคะซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ค่ะในโลกของเราใบนี้เนี่ยนะคะมีคนที่จดบันทึกไดอารี่มากมายและเอาเฉพาะในสงครามโลกครั้งที่2ก็มีคนจดบันทึกเรื่องราวของตัวเองลงไปมากมายคำถามคือทำไมถึงกลายเป็นหนังสือที่หลายๆคนบอกว่าควรจะต้องอ่านสักครั้งก่อนตายทำไมถึงกลายมาเป็นหนังสือที่มีคนแปลมีคนเอามาตีพิมพ์ซ้ำกว่า70ภาษาทั่วโลกถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวของแอนแฟรงค์กันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะเชื่อว่าแทบทุกคนเนี่ยนะคะน่าจะรู้จักบันทึกของแอนแฟรงค์อยู่แล้วค่ะอาจจะไม่รู้เนื้อหาข้างในแต่ก็รู้ว่านี่คือบันทึกของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของนาซีนะคะที่มีคนรู้จักมากที่สุดในโลกแต่เราอาจจะยังไม่ได้รู้จักเธอดีไปมากกว่านั้นค่ะดังนั้นเดี๋ยววิวจะค่อยๆเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังนะคะแอนแฟรงค์เนี่ยนะคะมีชื่อเต็มๆว่าแอนเนลิสอลินแฟรงค์ค่ะจริงๆแล้วแอนแฟรงค์เนี่ยนะคะเกิดในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีแต่ว่าพออายุได้แค่4 ขวบเนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นค่ะคือในเยอรมันเนี่ยฮิตเลอร์ก้าวขึ้นสู่อำนาจนะคะแล้วก็มีการออกกฎหมายกีดกันชาวยิวอะไรต่างๆคือต้องบอกว่าฮิตเลอร์เนี่ยขึ้นสู่อำนาจตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนาะเขาแค่ยังไม่ได้ก่อสงครามกับประเทศอื่นๆเรื่องนี้พอเกิดขึ้นปุ๊บก็ทำให้ครอบครัวของแอนแฟรงค์รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วเยอรมันในเมื่อเราเป็นครอบครัวชาวยิวเราต้องหนีนะคะเขาก็เลยอพยพไปอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ค่ะถึงจะต้องอพยพหนีจากฮิตเลอร์ไปนะคะแต่บอกเลยว่าชีวิตของครอบครัวแอนแฟรงค์เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะตอนที่ไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีพ่อมีแม่มีพี่สาวส่วนฐานะในครอบครัวเนี่ยนะคะก็ดีค่ะเพราะว่าพ่อเนี่ยนะคะเป็นถึงผู้อำนวยการบริษัทผลิตสารตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้ทำแยมค่ะพอย้ายไปอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยนะคะแอนแฟรงค์กับพี่สาวก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็เริ่มปรับตัวกับเนเธอร์แลนด์กับฮอลแลนด์ได้ก็ไปเข้าโรงเรียนมีเพื่อนเรียนหนังสืออะไรปกติดังนั้นนะคะแอนก็เลยได้ใช้ชีวิตไร้เดียงสาเหมือนกับเด็กคนอื่นๆแล้วก็มีความฝันด้วยความฝันของแอนตั้งแต่เด็กๆคือเขาอยากเป็นนักเขียนเพราะว่าแอนเนี่ยนะคะชอบอ่านชอบเขียนเวลาเจอเรื่องอะไรในชีวิตประจำวันก็จะเอามาจดบันทึกเป็นไดอารี่เพราะว่าได้สมุดไดอารี่เป็นของขวัญวันเกิดจากพ่อแม่เนื้อหาในไดอารี่สมัยนั้นเนี่ยนะคะก็จะน่ารักไม่มีอะไรเช่นวันเกิดปีนี้ตื่นเต้นจังเลยปีนี้ฉันจะได้แกะของขวัญอะไรนะเลิกเรียนจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนที่ไหนดีหรือไม่บางทีก็เหมือนเราเขียนไดอารี่แหละแล้วก็เมาเพื่อนประมาณว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบไอ้คนนี้เลยคนนี้มันหยิ่งมันขี้นินทาไม่ชอบสุดๆเลยนะให้ฉันเขียนบ่นเรื่องมันเป็นเล่มๆก็ได้แอนแฟรงก์ก็ใช้ชีวิตเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนนึงมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งแอนเนี่ยนะคะอายุได้11-12 ปีค่ะมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของแอนเนี่ยนะคะพลิกจากหน้ามือเป็นอย่าใช้คำว่าหลังมือเป็นแบบเป็นอย่างอื่นไปเลยอะเรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่ฮิตเลอร์เนี่ยมีอำนาจเต็มที่ในเยอรมนีเนี่ยนะคะฮิตเลอร์ก็รู้สึกว่าอยากจะขยายพื้นที่เขตอำนาจของฉันจังเลยดังนั้นฮิตเลอร์นะคะก็เลยเริ่มบุกยึดโปแลนด์ก่อนค่ะถือว่าเป็นการเปิดฉากสงครามโลกครั้งที่2นะคะหลังจากนั้นประเทศอื่นๆรอบๆก็ค่อยๆโดนฮิตเลอร์ยึดไปรวมถึงเนเธอร์แลนด์ด้วยซึ่งแน่นอนนะคะว่ากฎเดิมที่เคยใช้ในเยอรมันเนี่ยพรรคนาซีเขาก็เอามาใช้กับประเทศพวกนี้ด้วยก็เริ่มมีการออกกฎหมายต่อต้านชาวยิวกีดกันนู่นนี่นั่นรวมถึงพยายามโฆษณาชวนเชื่อให้คนเกลียดชาวยิวมากขึ้นแน่นอนว่าเรื่องนี้กระทบกับชีวิตชาวยิวรวมถึงแอนแฟรงค์เต็มเลยนะคะเพราะเดิมเนี่ยชาวยิวอยู่เยอะในเยอรมันใช่ไหมพอเจอปัญหาเนี่ยถ้าใครมีตังก็อพยพหนีไปอยู่ที่อื่นได้แต่อันเนี้ยหนีมาแล้วนะคะพรรคนาซีก็ยังตามมายึดอีกคือขนาดบ้านของแอนแฟรงค์ที่หนีมาอยู่ตรงนี้ก็คิดว่าจะได้พ้นจากอำนาจของนาซีก็ไม่พ้นนาซีก็ตามมายึดแล้วพอจะหนีออกไปอีกรอบหนึ่งคือบ้านแอนแฟรงค์นี่วางแผนดีเลยนะว่าจะหนีไปสหรัฐอเมริกานะคะปรากฏว่าเอกสารยังไม่ทันเสร็จกงสุลอเมริกาโดนนาซีบึ้มเข้าไปค่ะสุดท้ายจะอพยพหนีก็อพยพหนีไปไม่ได้อีกก็ติดแงกอยู่ตรงนั้นนะคะแปลว่าชีวิตในเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ของแอนคือไม่เหมือนเดิมเลยนะคือทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเพราะว่าคนในเนเธอร์แลนด์ก็โดนโฆษณาชวนเชื่อจนเกลียดชาวยิวไปแล้วไงโดนทั้งคนในสังคมเกลียดกฎหมายก็กีดกันไปไหนมาไหนข้างนอกก็ต้องติดสัญลักษณ์เป็นรูปดาวเพื่อให้คนรู้ว่าฉันเป็นชาวยิวแล้วพอไปติดสัญลักษณ์ว่าตัวเองเป็นชาวยิวคนในสังคมที่เกลียดยิวก็เหยียดบ้างดูถูกบ้างบูลลี่บ้างแล้วถามว่าไม่ติดได้ไหมก็ไม่ได้อีกถ้าชาวยิวคนไหนโดนจับได้ว่าเป็นชาวยิวแล้วไม่ประดับสัญลักษณ์ก็โดนลงโทษโดนอะไรคือเอาว่าเรื่องยาวนะคะแล้วพอแปะสัญลักษณ์เป็นชาวยิวนอกจากโดนบูลลี่ละสิทธิ์นู่นสิทธิ์นี้ก็ไม่ได้เช่นจะขึ้นรถรางก็ไม่ได้รถสาธารณะใช้ไม่ได้บันทึกของแอนแฟรงค์เนี่ยก็จะบันทึกเรื่องพวกนี้เอาไว้ว่ามีครั้งนึงเนี่ยจะไปหาหมอฟันแล้วมันไกลมากแต่จะขึ้นรถรางก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเป็นชาวยิวสุดท้ายก็ต้องเดินไปเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนดีหน่อยนะยังพอนั่งเรือข้ามฟากได้ไม่งั้นคงต้องว่ายน้ำข้ามไปแถมชีวิตประจำวันของแอนแฟรงค์กับพี่สาวที่เคยอยู่ในโรงเรียนดีๆก็
โดนไล่ออกจากโรงเรียนอีกนะคะต้องไปเรียนโรงเรียนของชาวยิวโดยเฉพาะคือจะทำอะไรจะใช้ชีวิตยังไงก็ไม่ได้โดนห้ามไปหมดรวมถึงการเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นไม่ได้อีกดังนั้นพ่อของแอนแฟรงค์เนี่ยที่เคยเป็นเจ้าของกิจการดีๆก็ต้องขายกิจการให้กับเพื่อนชาวดัชที่ตัวเองไว้ใจนะคะส่วนตัวเองก็คือยังเป็นเจ้าของกิจการอยู่แต่ว่าไม่มีเปเปอร์ทางกฎหมายอะไรเลยอะตรงนี้ชีวิตเริ่มลำบากแล้วแต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดพีคค่ะจุดเปลี่ยนมาถึงนะคะเมื่อมีจดหมายจากหน่วยทหารชื่อว่า SS เนี่ยส่งมาที่บ้านของแอนแฟรงค์เรียกตัวพี่สาวของแอนที่อายุ16นะคะบอกว่าให้กลับไปทำงานที่เยอรมันซึ่งทุกคนก็รู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรียกกลับไปทำงานอันนี้คือเรียกเข้าไปอยู่ในค่ายกักกันนะต้องโดนไปใช้แรงงานต้องไปอะไรแน่ๆคือตอนนั้นเนี่ยพรรคนาซีเริ่มเรียกตัวชาวยิวเข้าค่ายกักกันแล้วนะคะซึ่งชาวยิวจำนวนมากเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าค่ายกักกันคืออะไรก็แค่คิดว่าเขาคงเอาฉันไปใช้แรงงานเอาไปทรมานมั้งถ้าสมมติว่าเรียกมาแล้วฉันไม่ไปฉันอาจจะตายได้เลยนะอาจจะต้องอยู่แบบหลบซ่อนงั้นก็ไปแล้วกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าถ้าไปตรงนั้นแล้วคือมันจะทรมานยิ่งกว่าตายแล้วก็อาจจะถูกลมควันลมอะไรได้นะคะดังนั้นพอเขาไม่รู้บางคนก็เลือกที่จะไปค่ายกักกันแต่ไม่ใช่กับบ้านของแอนแฟรงค์ค่ะเขาเอะมาแล้วว่าอันนี้มันต้องไม่ดีแน่ๆเลยลางไม่ค่อยดีหนีดีกว่าดังนั้นเขาก็เลยเก็บข้าวเก็บของนะคะแล้วก็หนีไปซ่อนตัวค่ะซึ่งสถานที่ซ่อนตัวก็คือที่ทำการของกิจการเก่าของพ่อนั่นแหละโดยมีเพื่อนชาวดัชของพ่อเนี่ยนะคะที่ซื้อกิจการต่อไปเนี่ยเป็นคนคอยช่วยเหลือเขาจะทำเป็นเหมือนห้องลับขึ้นมาในผนังแล้วก็อาศัยอยู่ในนั้นไปเพื่อไม่ให้ทหารเยอรมันเนี่ยมาเจอนะคะว่ามีชาวยิวหลบหนีอยู่ตรงนี้ซึ่งไอห้องลับเล็กๆเนี่ยนะเขาต้องอยู่ตรงนั้น2 ปีด้วยกันนะคะแน่นอนว่าอยู่ในห้องลับตอนนั้นทำอะไรก็ไม่ได้ส่งเสียงก็ไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพตอนสมัยโควิดที่เราต้องกักตัวกันนะทุกคนขนาดพื้นที่เรามันแบบน่าจะใหญ่กว่าพื้นที่ของแอนแฟรงค์แล้วเรายังส่งเสียงได้อะไรได้เรายังอึดอัดจะเป็นจะตายเลยอันนี้คือต้องอยู่ในพื้นที่แคบๆส่งเสียงก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ให้คนรู้ก็ไม่ได้ว่าเราอยู่ตรงนี้อาหารการกินก็จำกัดมากๆคือชีวิตก็คือไม่ดีมากๆเลยนะคะแอนเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรวันๆก็เลยมีไดอารี่นี่แหละเป็นเพื่อนก็จดบันทึกชีวิตประจำวันใส่ไดอารี่ไปค่ะในนั้นก็จะมีเรื่องส่วนตัวเขียนเอาไว้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นวันนี้ทะเลาะกับเพื่อนร่วมห้องตอนนี้ฉันแอบชอบใครอยู่อะไรยังไงวันนี้ฉันฟังวิทยุได้ยินเสียงประกาศสงครามว่าแบบนั้นแบบนี้แต่ทีเนี้ยวันนึงเนี่ยนะคะแอนได้ฟังวิทยุนี่แหละแล้วเขาก็บอกว่าทางการเนเธอร์แลนด์เนี่ยกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ว่าถ้าวันหนึ่งสงครามจบเนี่ยนะจะเปิดโปงความเลวร้ายของพวกนาซีเพื่อให้โลกเนี่ยรู้ว่าพวกนี้มันแย่ขนาดไหนนะคะแอนได้ยินแบบนั้นปุ๊บก็เกิดแรงบันดาลใจค่ะก็เลยหยิบเอาไดอารี่ของตัวเองที่จดเนี่ยเอามาเรียบเรียงใหม่มาเขียนใหม่ดีๆกะว่านี่แหละถ้าฉันรอดจากสงครามไปได้นะนี่คือหลักฐานชั้นดีเลยว่านาซีทำอะไรกับเขาบ้างแล้วเขาก็หวังว่าหลังจากจบสงครามเนี่ยไดอารี่เล่มนี้ของเขาก็จะได้ตีพิมพ์ออกไปนะคะซึ่งในเวอร์ชันที่เขา arrange แล้วเนี่ยนะก็จะบันทึกชีวิตประจำวันของเขาไว้แหละว่าอยู่ในห้องลับนั้นเนี่ยทำอะไรบ้างในนั้นเนี่ยก็จะมีตัวละครอยู่ไม่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าอยู่ในห้องลับออกไปไหนไม่ได้ก็จะมีครอบครัวของแอนแฟรงค์เองเนี่ย4 คนแล้วก็จะมีชาวยิวอื่นๆในอีก3 คนมาอยู่ด้วยนะคะและอีกแป๊บนึงก็มีชาวยิวคนนึงมาอยู่ด้วยเหมือนกันสุดท้ายรวมกันเป็น8 ชีวิตเนี่ยก็จะต้องอัดกันอยู่ในห้องลับในตึกซ่อนั่นนะคะห้องก็เล็กมากเวลาจะนอนก็ต้องแบ่งกันนอนห้องอาบน้ำจริงๆห้องน้ำจริงๆก็ไม่มีแค่แบบอ่างล้างมือที่ใช้ในการอาบน้ำอุ่นก็ไม่มีคือมันต้องทั้งผลัดเวรกันใช้ห้องน้ำทั้งแบบว่าไปหาน้ำร้อนหาอะไรมันไม่มีความสะดวกสบายอยู่ในนั้นเลยนะคะนี่ยังไม่นับเรื่องอาหารการกินที่ช่วงนั้นเนี่ยเขาใช้บัตรแบ่งปันอาหารกันซึ่งคนยิวไม่ได้ไงคนยิวไม่ได้บัตรแบ่งปันอาหารส่วนนี้โดยเฉพาะคนที่หลบหนีอยู่เหมือน8 ชีวิตนี้นะส่วนเพื่อนชาวดัชของพ่อเนี่ยจะไปแลกอาหารมาเยอะๆเอามาให้มันก็ผิดสังเกตไงแบบบ้านคุณมี2 คนทำไมแลกอาหารสำหรับ10 คนล่ะมันก็จะใช่ปะดังนั้นเขาก็แลกมาได้ไม่เยอะอาหารเนี่ยก็ต้องจำกัดจำเขี่ยแบ่งกันกินนะคะอยู่ในห้องเนี่ยจะมองหน้าต่างก็ไม่ได้ก็ต้องไปหาผ้าเก่าๆมาเย็บปิดหน้าต่างไว้กันทหารนาซีเห็นอะไรคือชีวิตลำบากมากๆแล้วระหว่างนั้นที่อยู่กักตัวอยู่ในนั้นเนี่ยก็ต้องคอยฟังข่าวเรื่อยๆว่าตอนนี้นาซีบุกตรงนั้นเกิดตรงนี้ชาวยิวคนนี้ถูกจับเข้าค่ายแรงงานแล้วคือมันแบบเป็นสถานการณ์ที่ชีวิตแย่แบบแย่มากๆทุกคนแค่เราไปฟังเรื่องพวกนี้ย้อนหลังเราก็รู้สึกว่าแบบจิตตกมากๆแล้วนะคะซึ่งวิวไม่สามารถอธิบายทั้งหมดนี้ได้เลยเพราะไม่อย่างนั้นคลิปนี้คือปลิวแน่ๆจาก YouTube นะแต่เอาว่ามันเลวร้ายแบบเลวร้ายมากๆนะคะเรายังรู้สึกจิตตกเลยแล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเราต้องกลัวว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดกับตัวเองคิดดูสิว่าข้างในใจจะรู้สึกยังไงแอนแฟรงค์เนี่ยใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะจนกระทั่งปี 1944 แอนแฟรงค์ก็เหมือนแบบ
มีกำลังใจขึ้นมาเฮือกนึงเพราะว่าแอนแฟรงค์เนี่ยฟังวิทยุจากอังกฤษนะคะว่ามีคนพยายามลอบสังหารฮิตเลอร์แล้วนะเราไม่ใช่แค่จากคนนอกไปลอบสังหารนายทหารชาวเยอรมันนี่แหละเป็นคนลอบสังหารเองแต่ตอนนั้นก็ไม่สำเร็จอย่างไรก็ตามแอนแฟรงค์ก็รู้สึกว่านี่แหละความหวังของฉันก็เอามาเขียนในไดอารี่แบบเป็นจริงเป็นจังเลยว่าถ้าสมมติว่าเหตุการณ์นี้มันสำเร็จเนี่ยนะฉันจะได้กลับไปนั่งในม้านั่งที่โรงเรียนจะได้ทำนู่นจะได้ทำนี่แต่น่าเสียดายมากนะคะว่าหลังจากไดอารี่หน้านั้นเนี่ยแอนก็มีโอกาสได้เขียนไดอารี่อีกแค่1 รอบเท่านั้นค่ะซึ่งหน้าสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรน่าจดจำนอกจากแบบแอนแฟรงก์ก็บ่นเรื่องนิสัยของตัวเองของอะไรนะคะเพราะหลังจากนั้นดันมีคนเนี่ยเอาเรื่องที่ชาวยิว8 ชีวิตนี้หลบซ่อนตรงนี้เนี่ยเอาไปบอกพวกนาซีค่ะสุดท้ายครอบครัวแฟรงก์แล้วก็ชาวยิวอื่นๆในบ้านหลังนั้นเนี่ยนะคะก็เลยถูกส่งกระจายกันเข้าไปในค่ายกักกันแล้วก็แยกกันไปคนละทิศคนละทางหมดเลยซึ่งในค่ายกักกันก็อย่างที่เรารู้กันว่าชีวิตคือแย่แบบแย่มากๆอัดกันแน่นที่ก็ไม่มีการกินการนอนการอยู่การอะไรไม่มีอะไรเวิร์กเลยสักอย่างใครที่ดูว่าร่างกายไม่ไหวแล้วเด็กไปแก่ไปคือไม่ตรงตามมาตรฐานเนี่ยก็โดนจัดการตุยเย่ไปดังนั้นหลายคนก็ตุยไปเพราะว่านาซีจัดการนะคะส่วนหลายๆคนก็ทนสภาพในค่ายไม่ไหวแล้วก็ตุยจากไปแน่นอนว่าจากสภาพแวดล้อมมันเลวร้ายเหล่านี้ครอบครัวแฟรงก์ก็ไม่รอดหรอกค่ะทั้งแม่ทั้งพี่สาวทั้งตัวแอนเองเนี่ยก็ไม่ไหวนะคะตัวแอนนี่เป็นไทฟอยด์แล้วก็ตุยจากไปมีแค่คุณพ่อของแอนคนเดียวค่ะที่รอดจากค่ายกักกันมาได้จนถึงวันที่สงครามโลกครั้งที่2จบนะคะจนวันหนึ่งเนี่ยนะคะที่นาซีเนี่ยหมดอำนาจไปละในเนเธอร์แลนด์พ่อของแอนแฟรงก์เนี่ยเขาก็รอดมาได้ใช่ไหมเขาก็พยายามตามหาครอบครัวเขาค่ะแต่เขาเจอว่าไม่มีใครเหลือแล้วนะคะทุกคนจากไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าเขาได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่าก็คือคนที่เคยช่วยเขานั่นแหละที่แบบว่าเอาเขาไปแอบซ่อนไว้นะคะประเด็นคืออดีตเพื่อนร่วมงานคนนี้เขาเก็บไดอารี่ของแอนแฟรงก์เอาไว้ค่ะทุกคนซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญมากที่ไดอารี่เล่มนี้อยู่รอดมาได้นะเพราะว่าตอนที่ตำรวจนาซีพวกเกสตาโปเนี่ยนะคะบุกเข้ามาจับ8 ชีวิตเนี้ยเขาก็ตามสไตล์พวกตำรวจพวกเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องย้ายไปอยู่ที่ค่ายกันเก็บของเดี๋ยวนี้ให้เวลาแป๊บเดียวกวาดของมีค่าไปให้หมดนะคะซึ่งแอนก็มองว่าตัวไดอารี่เล่มนี้ก็เป็นของมีค่าก็เลยเอาใส่กระเป๋าเอกสารของพ่อแล้วก็คว้ามาด้วยแต่ตำรวจเนี่ยนะคะเขาไม่ได้อยากให้เก็บของใช้ไปจริงๆเขาต้องการจะให้เก็บของมีค่าไปเพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาไปยึดไงดังนั้นเนี่ยนะคะก็มองว่าแบบกระเป๋าเอกสารมันไร้สาระเขาก็ดึงกระชากออกจากมือแอนแล้วก็เหวี่ยงไว้แถวนั้นค่ะดังนั้นอดีตเพื่อนร่วมงานของพ่อก็เลยเก็บสิ่งนี้เอาไว้นะคะส่วนพ่อเนี่ยพอเปิดอ่านไดอารี่ลูกอะไรก็รู้สึกว่าลูกฉันเนี่ยมีความฝันอยากจะให้ไดอารี่เล่มนี้ได้รับการตีพิมพ์ออกมาเปิดอ่านแล้วเพิ่งรู้ไงว่าลูกตัวเองคิดอะไรเห็นยังไงบ้างตลอด2 ปีที่ต้องหลบซ่อนตัวนะดังนั้นคุณพ่อเนี่ยนะคะก็เลยตัดสินใจว่าเอาไดอารี่เล่มนี้ไปตีพิมพ์แล้วกันแต่ก็ไม่ได้ตีพิมพ์แบบตีพิมพ์เลยทันทีเพราะว่ามันก็เป็นไดอารี่อยู่ดีไงมันก็มีบางส่วนที่แบบเขียนเรื่องที่ไม่ควรจะเปิดเผยกับสาธารณชนนะคะดังนั้นคุณพ่อเขาก็รีไรต์ก่อนเซ็นเซอร์บางส่วนบางตอนเพื่อให้เกียรติลูกสาวตัวเองค่ะเพราะว่าในยิว8 คนที่ซ่อนตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีคุณชายหนุ่มคนนึงด้วยนะคะแล้วเขาก็เหมือนกุ๊กกิ๊กกับแอนแฟรงก์คุณพ่อก็จะตัดเรื่องพวกนี้ออกไปนะคะดังนั้นไดอารี่ของแอนแฟรงก์ที่เราได้อ่านกันทุกวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ผ่านการอีดิทมา2 รอบแล้วค่ะรอบแรกคือแอนแฟรงก์อีดิทเองเพื่อที่จะนำออกมาตีพิมพ์ส่วนรอบที่2ก็คือคุณพ่ออีดิทซึ่งในรอบที่คุณพ่ออีดิทเนี่ยสำนักพิมพ์เขาก็เหมือนช่วยคุณพ่ออีดิทด้วยให้มันกระชับให้มันอะไรด้วยนะคะดังนั้นสำนวนที่เราได้อ่านเนี่ยไม่ใช่สำนวนแอนแฟรงก์ 100% ค่ะคำถามที่น่าสนใจตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแล้วในเมื่อจริงๆแล้วไดอารี่ของแอนแฟรงก์เนี่ยไม่ใช่บันทึกความทรงจำเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2เกี่ยวกับความโหดร้ายของนาซีเล่มเดียวในโลกนะทำไมเล่มนี้ถึงกลายเป็นเล่มที่ดังที่สุดคำตอบง่ายๆเลยค่ะก็คือเล่มอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่นะมันมักจะเป็นคนที่แบบไปรอดจากค่ายกักกันมาแล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันอยากจะจดจำเรื่องนี้เอาไว้อยากให้คนในโลกได้รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงอยากจะประจานให้ทุกคนได้เห็นว่านาซีมันแย่ยังไงแล้วก็เขียนเล่าประสบการณ์ตัวเองออกมานะคะว่าฉันโดนอะไรบ้างแต่มันเป็นการบันทึกย้อนหลังไงในขณะที่ไดอารี่ของแอนแฟรงก์เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่เล่มที่เหลือรอดมาได้แล้วมันเป็นการบันทึกแบบณวันนั้นๆที่ยังไม่ได้รู้อนาคตเลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงสงครามจะจบไหมฉันจะรอดหรือฉันจะไม่รอดนาซีจะรุนแรงขึ้นหรือจะเบาลงหรือจะอะไรเขาว่าจดรายวันเลยส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเนื้อหาในบันทึกไดอารี่ของแอนแฟรงก์นี่แหละที่มันมีความเป็นเด็กสาวคนนึงอยู่คือถ้าสมมติว่าไปอ่านบันทึกเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2เล่มอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่คนบันทึกจะเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเรื่องที่บันทึกก็จะเป็นเรื่องหดหู่เรื่องแบบว่าฉันโดนกระทำนู่นนี่นั่นในขณะที่ถ้าไปอ่านไดอารี่ของแอนแฟรงก์จริงๆจะเห็นว่าในความหดหู่นั้นมันมีความหวังซ่อนอยู่เป็นแบบเป็นความหวังของ
ของเด็กสาวคนหนึ่งที่หวังว่าชีวิตฉันจะดีขึ้นได้มากกว่านี้คือมันมีทั้งความหวังและความไร้เดียงสาของเด็กอยู่ในนั้นด้วยอะเล่มนี้มันก็เลยออกมาเป็นบันทึกเรื่องสงครามโลกครั้งที่2ที่มันไม่เหมือนเล่มอื่นคือมันไม่ใช่ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงฉันจะจดจำให้โลกรู้ว่าวันนี้นาซีบุกไปตรงนั้นไอ้นั้นทำแบบนี้แต่มันคือบันทึกของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆที่เล่าว่าเขามองโลกยังไงเขาเจออะไรเขาใช้ชีวิตประจำวันยังไงโดยฉากหลังทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และตัวเขาเองก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบกับสิ่งนี้เต็มที่สุดดังนั้นหลายๆคนเขาก็เลยวิเคราะห์กันออกมาว่าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยเล่มนี้มันคือสิ่งที่คนในยุคนั้นรู้สึกจริงๆมันคือแบบความเพียวมากๆมันคือแบบนี่แหละเขาคิดแบบนี้เขาก็เลยเขียนแบบนี้ออกมาในขณะที่เล่มอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีจุดมุ่งหมายอะไรบางอย่างแอบแฝงเช่นฉันต้องการจะประจานฉันต้องการจะแสดงให้เห็นความโกรธเกรี้ยวของฉันต่อเหตุการณ์นี้ฉันอยากจะเล่าให้มันเกินจริงนิดนึงเพราะว่าคนยุคหลังจะได้รู้ว่ามันแบบรุนแรงขนาดไหนอะไรยังไงในขณะที่ไดอารี่ของแอนแฟรงค์ด้วยความที่มันเป็นไดอารี่และด้วยความที่คนเขียนค่อนข้างจะไร้เดียงสานะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบอีกโทนหนึ่งไปเลยยกตัวอย่างเช่นตอนที่เขาต้องเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านหลังแรกแล้วหนีไปซ่อนตัวเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คงจะบันทึกถึงเหตุการณ์นี้ประมาณว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องโดนไล่ออกจากบ้านของตัวเองด้วยนี่มันไม่ยุติธรรมเลยฉันจะต้องพลัดพรากแล้วนี่หลังจากนี้ชีวิตฉันจะต้องโดนกักขังแย่สิ่งที่เขาบันทึกตอนอายุ13มันก็เลยกลายเป็นประมาณว่าฉันไม่มีวันรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านแท้ๆแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันเกลียดที่นี่หรอกนะเหมือนมาฮอลิเดย์ในหอพักประหลาดๆอย่างนั้นแหละคือเห็นป่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่คงจะแบบที่นี่มันกักขังฉันนู่นนี่นั่นแอนแฟรงค์บอกนี่คือมาฮอลิเดย์ในที่แปลกๆหรือถ้าเราไปอ่านตอนวันเกิดปีที่แบบ14-15ของแอนแฟรงค์ก็จะเห็นว่าที่มันเป็นแบบว่ามันสะเทือนใจนะเพราะว่าปีก่อนๆของแอนแฟรงค์ตอนอายุแบบ10-11อะไรเงี้ยยังได้เฉลิมฉลองวันเกิดยังได้เป่าเค้กยังได้อะไรเหมือนกับเด็กผู้หญิงธรรมดาคนนึงเลยแต่ตอนนี้สิ่งธรรมดาเหล่านั้นมันโดนพรากไปหมดแล้วเขาก็ต้องมาตื่นเต้นกับอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ควรจะตื่นเต้นเช่นได้ของขวัญคุกกี้2ชิ้นเป็นเนยแข็ง3ก้อนเป็นแยม1กระปุกอย่างเงี้ยทั้งที่แต่ก่อนบ้านเป็นเจ้าของโรงงานผลิตแบบสารทำแยมอันนี้คือกลายเป็นได้ของขวัญเป็นแยมกระปุกนึงอย่างเงี้ยแล้วยังไม่พอนะถ้าไปอ่านดีๆจะเห็นว่าแอนแฟรงค์เขาบันทึกถึงความหวังของเขาเอาไว้ด้วยว่าหลังจากสงครามจบแล้วเขาต้องการอะไรนะคะเขาแค่ต้องการสิ่งธรรมดาที่สุดคือเขาต้องการกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติของเขาเขาไม่ได้ต้องการอะไรยิ่งใหญ่เลยเขาแค่อยากอาบน้ำในอ่างอาบน้ำที่แช่น้ำได้ครึ่งชั่วโมงมีน้ำท่วมตัวเขาได้บางคนในบ้านก็บอกว่าความหวังคืออะไรอยากกินเค้กแม่บอกอยากกินกาแฟดีๆสักถ้วยอีกคนนึงบอกอยากเข้าเมืองพ่อก็บอกอยากไปเยี่ยมคนนั้นอยากไปเยี่ยมคนนี้ส่วนตัวแอนแฟรงค์เองบอกฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรฉันอยากแค่มีอิสระอยากเดินไปไหนมาไหนได้แล้วก็มีใครสักคนช่วยฉันทำกันบ้านแค่นั้นเองฟังมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะพอเข้าใจแล้วแหละว่ามันมีสาเหตุอยู่นะที่ทำให้บันทึกของแอนแฟรงค์กลายเป็นหนังสือขึ้นหิ้งเพราะว่ามันบันทึกถึงเหตุการณ์ที่ไม่ปกติไม่ธรรมดาด้วยมุมมองแบบที่ไม่ปกติไม่ธรรมดาเหมือนกับคนอื่นๆที่บันทึกในเหตุการณ์เดียวกันนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับบันทึกของแอนแฟรงค์ที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะทุกคนเรื่องเหตุการณ์โฮโลคอสต์เนี่ยนะคะถ้าใครติดตามช่องเรามานานๆจะสังเกตว่าเป็นเรื่องที่วิวพยายามหลีกเลี่ยงในการเล่าที่สุดเลยเพราะว่าเล่ารู้สึกหดหู่ทุกคนมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยทำไมมันถึงแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในโลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่าเศร้าที่ว่ามันมีคนต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันก็น่าเศร้าที่ว่าในปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังมีเหตุการณ์คล้ายๆกับแบบเนี้ยเกิดขึ้นในโลกอยู่ยังมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยังมีการแบบว่าต่อสู้มีการรบกันอะไรกันซึ่งเอาจริงๆคนอื่นเป็นไงไม่รู้นะแต่สำหรับวิวก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่าสงครามเป็นเรื่องไกลตัวแต่ปี2ปี3ปีมาเนี้ยรู้สึกว่าสงครามแบบสงครามมันใกล้ตัวขึ้นมากกว่าที่คิดก็เอาว่ายิ่งมาอ่านเรื่องพวกนี้ในช่วงเวลาเนี้ยยิ่งรู้สึกหดหู่มากกว่าปกตินะคะว่าแต่ใครฟังเรื่องนี้แล้วคิดยังไงกันลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ